One thing I was thinking about this morning was what haven't we seen so far in the documentaries? And I guess it didn't occur to me until this morning, which was the family, Tay's family. Very important moments between them, because it's his family that we see quite predominantly, I think, more so than Ryu's family. And we haven't seen the brother, the mother, his future wife, and it'll be interesting how they put all of that together because it's also filmed within a space, a restaurant, and so that means those issues and obstacles. I'm hoping they show you how they overcame them in the filming style. Okay, so this moment, just cut. ดีขอด้วยพี่กันแดดเจ๊งวะเนี่ย You have to shape well. Oh, okay, I see. Yeah. ที่เป็นคนผิวขาวดีถ้าทำไมอย่างนี้เกลี่ยล่ะ Oh, I see. Yeah, because he has darker skin, so the sunscreen would show up more. Oh, because they're doing this movement. That was good fun behind the scenes. ทำอะไรขน ท่องบทไม่ใช่ท่องบทดิอ่านแบบอาร์ติเคิลที่มันทำให้พูดชัดขึ้นแล้วเวลาพูดเขาก็ให้เราแบบพูดช้าๆแล้วก็อ้าปากกว้าง Isn't that a bit too wide open? เลอะหมึกหมดยักษ์ใหญ่ไล่ Yeah, these are techniques that they make you do. แบกปูนบกตึกทหารเบิกปูนเอ้ยทหารไม่คุยกับมึงละมึงงงอ่ะ Behind the scene BTS Okay. That poor guy's hair, because they've obviously bleached it, in the sunlight must have damaged it even more. เฮ้ยหมอเราอยู่หรอก Well, that's because he doesn't like girls. ผมไม่เคยมีคนคุยไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่เคยเสียสิ่งด้วยจ้าบุญของจ้า They work well when they're with their friends acting here. They can joke about. เอเนอร์จีเขาแบบ ฟิลิปถูไข่ปะล่ะมดจับไข่จับไข่ บาสมองไข่สำหรับผมอ่ะเด็กแก๊งเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเหมือนกันนะที่ทำให้เราแบบ เล่นได้ขนาดนี้ เล่นความแบบซึมซับ energy ความเป็นแบบเด็ก Because they're so energetic, you can absorb it. อะไรเงี้ยคือแบบน้องๆทุกคนก็แบบเต็มที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราดีใจมากเลยที่เหมือนกับว่าได้ทำงานกับแก๊งหมดเราหรือแก๊งนี้อะไรเงี้ยนี่ฮาวเราชื่อว่าไอ้จูจีจูจี และนี่กำลังพูดภาษาจีนให้ฟังอยู่ Oh yeah. ว่าสองคนนั้นกำลังทำอะไรจูจี คือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแก่จนเจอแบบน้องๆเขาเลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบ You're not even ประทับ old. ใจประทับใจ Aren't you pretty young as well? กำลังจะเข้าซีนอะไร ไม่เข้าสิงกันเลยเข้าในห้องเก็บคุยด้วยเลย Yeah. เรื่องหมดเลยว่าเรื่องเป็นยังไง จริงๆผมพี่นัทแต่เวลาแบบนอกซีนอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบคือแบบสนุกตลกหรือว่าเราจะแบบแซวกันแบบเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยเมื่อวานได้เมื่อวานผัดแล้ว Oh, don't do that to him. They do this, by the way. Sometimes they make you eat really rank food. ลูกทำได้อยู่แล้วลูกได้อยู่แล้ว He's just eating away. กินได้เลยนะบุฟเฟ่ต์ตามสบาย พี่จอยนั่นพี่จอยไม่ไหว I wonder how much they made him eat, because you're supposed to, continuity-wise, keep the bowl the same amount in there. เวฟเหลือๆก็ส่งไปที่กองถ่ายมาเย็น Of course the food's cold.
แต่ว่าเหมือนว่าเวลาพี่นัทเข้าซีนแล้วเขาเล่นเป็นคนเป็นบทพี่ชายที่เหมือนกับว่าเก่งสุขุมแล้วก็เหมือนว่าเชื่อถือได้สำหรับผมนะ Yeah. ผมโคตรเชื่อเลยเหมือนเขา เขาดู Like เป็น a real แบบ big brother, พี่ชาย yeah. เขาหลุดออกมาจากบทที่ผมมองไว้เลยบางซีนเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรมากนะแค่สายตาของเขาอะแค่เขามองหน้าผมก็แบบมันอิมแพคมากต่อผมอะ Oh, the crying น้ำ scene. ตามันไหลออกมาเองมันเหมือนว่าไม่รู้ดิทุกครั้งที่ผมเล่นกับเขาอะผมจะรู้สึกว่ามันจริงมากเลยเกือบทุกซีนเลยเหมือนซีนคัมเอาท์ด้วยซีนอื่นด้วยอะไรเงี้ย EP 4ฉากที่หลังจากที่เต๋เขาสละสิทธิ์เนี่ยก็เป็นซีนสำคัญของบิวกินเลยที่เจอภาวะอารมณ์ของตัวละครที่หนักหน่วงแล้วก็ปะทะกับตัวละครหลายตัวมากๆซีเควนต์ของการทะเลาะกันซีเควนต์ที่ทะเลาะกับตาลแล้วคิวตาลออกแล้วก็ค่อยเป็นฝั่งของแม่เข้ามามันจะมี2ซีเควนต์โดยเฉพาะซีเควนต์แรกเนี่ยตั้งใจปล่อยไหลตั้งใจให้กล้องมันไหลตามความรู้สึกไปเรื่อยๆ Which is a small thing to do, yeah. This is smart. ลองดูซิว่าภายในช็อตเดียวจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ถ้าไม่ปฏิเสธแบบไม่ได้เป็นรายการอะเต้ โอ้พอได้ยินคำนี้โกรธมากตึ้งลงมาเลย Okay. วิ่งต้องวิ่งเร็วเลย He said rush down. การที่เตะเดินขึ้นไปแล้วตันส่งความรู้สึกไปแล้วเตะเจ็บขึ้นมาแล้วเตะวิ่งลงมาเนี่ยโอ้โหมันแบบมันทำให้บล็อกกิ้งมัน Lock-in, yeah. I'm glad he practiced this. แล้วพอเขาถีบมาเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องเดินมาถีบกันข้างล่างบ้านอย่างเงี้ย แล้วมึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอก เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษ คือแม่มึง คือแม่ คือแม่มึง ในขณะที่ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยก็เห็นแล้วว่าสมัยเริ่มมาแล้วแต่ว่าบิวกิ้น Yeah, you can see he's worried. ความกดดันของตัวเองด้วยแต่เช้าแรกตั้งแต่ตอนเช้าอะไรเงี้ย It's too much for him. เขากดดันกับตัวเองมากๆกระทั่งแบบเริ่มต้องเรียกสมาธิบิวกิ้นกลับมาเฮ้ยบิวกิ้นต้องตั้งสติและบิวกิ้นต้องเล่นในแต่ละฉากต้องโฟกัสอะไรที่ผิดพลาดไปต้องลืมภาษา I'm glad he said whatever mistakes you make, just let them go. But actors really put a lot of pressure on themselves because if they don't do a good job, everyone tells you how bad you are. Oh. Yeah, this is a frustrating moment for him, you can see. Unless he was trying to get into character in that moment. เมื่อกี้มึงนั่งเงียบทำไมวะทำไมปฏิเสธแบบไม่ได้เป็นอะไรกัน มึงกลัวคนอื่นรู้เหรอมึงเป็นอะ พูดเหี้ยอะไรมึงวะเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย เหมือนที่ เป็นเหี้ยอะไรมึงมึงจะให้กูพูดให้แม่กูหน้าแตกทำไมวะคนแม่งอยู่เยอะแยะ Oh, he needs to be facing a little bit more this way. มึงกลับไปก่อนได้ปะวะ มึงทำร้ายกูอะกูไม่ว่าหรอกเต้ Oh, okay, it's because they got both cameras, that's fine. มึงกำลังทำร้ายตัวมึงเอง มึงกลับไปก่อนได้ปะวะ มึงไม่ต้องมาขอโทษ Oh, okay. เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษอะคือแม่มึง มันเหมือนคนทะเลาะกันจริงๆนะมันไม่ได้ทะเลาะแบบมานั่งว่าต้องด่าจนที่จะต้องเสียงดังอะคือพี่ก็อาศัยว่าแบบ But then I guess you fine-tuned what you needed to, yeah. คือสมายเขาแบบโอ้โหเราไม่เคยเห็นสมายที่รับบทตาลมีอารมณ์แบบนี้แล้วเป็นฉากแรกที่เขามาที่กองถ่ายด้วยอะไรเงี้ยสมายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ชื่นชมมากๆเพราะสมายเป็นคนที่แบบไม่ว่าในกองถ่ายจะมีคนเยอะแค่ไหนทีมงานจะมายุ่งจับนู่นจับนี่เขาอะไรก็ตามในขณะที่เป็นฉากดราม่าอะไรเงี้ยเขามีสมาธิแล้วเขาก็โฟกัส He seems to really admire her. I think she was his favorite. ที่แม่ละฉะนั้นในขณะที่เล่นเขาถ่ายทอดความเป็นแม่มากในแต่ละเทคเล่นไม่เหมือนกัน แต่ในแต่ละเทคจะสัมผัสได้เลยถึงจิตวิญญาณของความเป็นแม่อะไรเงี้ยรวมถึงบิวกิ้นก็เหมือนกันคือแบบพอบิวกิ้นได้เล่น It's okay that she didn't have the same emotions and she differed at each take. อารมณ์เขาไม่ยั้งเลยคืออารมณ์ใส่สุดมากจนแบบกองเงียบ It's probably one of the best scenes throughout the whole entire show. อะไรขึ้นนั่นดูดิ Like this moment, สิแล้วลูก like the whole scene. ไอ้เต้
too late for him. อาม่าขอเบอร์ มันไม่ทันแล้วนะ อาจารย์เขาได้ยินเสียงอาม่าน่ะเขาก็ต้องเห็นใจอาม่าแน่ๆเลยอาม่าทำเล่นละครได้นะเฮ้ยนี่ถ้าตอนนี้นะถ้าสมมตินะแกนะไปไหว้เจ้า หยุด Sorry, that noise. มาต้องฟังหนูดิมาต้องเชื่อใจหนูสอบติดแล้ว ถ้ามาแข่งขึ้นมาก็ไม่ต้องบอกเพราะเดี๋ยวเจ๊ก็ This feels really real in this moment. They've both done an amazing job. แล้วถ้าสุดท้ายสอบไม่ติดล่ะเฮ้ยจะทำยังไงแกจะไม่เครียดเหรอเฮ้ย And all the pressure that's on him. พี่กับแม่เขาอารมณ์แบบขึ้นมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีทีท่าว่าอารมณ์จะลงเลยอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ไม่อยากจะสั่ง Yeah. บอกว่าแบบอารมณ์ลงแม่เดินออกอะไรเงี้ยอยากให้มันแบบไปตาม He let the whole scene play out, which was really smart of him. ก็เลยคิดบอกว่าเฮ้ยเห็นพี่นักอยู่เห็นบทสนทนาก็เลยแอบปล่อยคิวเขาลองดูซิว่าถ้าเอาสองคนนี้เข้าไปอยู่ในฉากโดยที่กล้องก็ How it would fit. ตัวละครจะจัด Yeah, that's such a smart maneuver. พี่นัทก็ใช้สัญชาตญาณของความเป็นพี่ชายเข้าไปเลย โอ๊ยอาม่าว่าอาม่าไม่ไหวนะอาม่าไม่ไหวแล้วเอ๊ะอาม่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว ปรากฏว่าโอ้โหเกิดเป็น10 โมเมนต์ And the snot. เป็นฉากที่ทุกคนได้เห็นกันอันนั้นคือไม่มีการซ้อมแล้วก็ไม่มีอยู่ในบทเป็นฉากที่พอพี่เข้ามาพี่เขาก็เข้าจับแม่พอยิ่งเหมือนมีใครสักคนมาจับแม่ไว้แม่ก็ยิ่งแบบยิ่งส่งพลังความรู้สึกมากขึ้นนะโดยเฉพาะประโยคนั้นนะก็คือออกมาจากความรู้สึกของแม่ It's a really powerful scene. ทำไมไม่เอาอย่างพี่ชายเนี่ยเขาก็หันไปชี้ที่พี่นัทจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของคนเล่นจริงๆอะไรเงี้ยตัวบิวกิ้นก็ยิ่งรู้สึกแบบโหยิ่งพรั่งพรูเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจนกระทั่งถึงจุดที่แม่เขาทนไม่ไหวแล้วแม่เขาก็เดินออกพี่นัทเนี่ยเขาก็เดินไปกอดบิวกิ้นทันทีโดยที่โอ้โหตอนที่ดูนี่ก็แบบน้ำตาไหลเราดูไปแล้วก็น้ำตาไหลเราคิดไม่ถึงเลยว่าฉากนี้จะลง Because it's a powerful scene. It's kind of letting go for Tay. ลงในที่นี้ไม่ได้ลงที่แบบอารมณ์ลดลงนะแต่เป็นการลงแบบจากความโกรธเป็นความเสียใจ Oh, and this is hard for him. He stopped crying, but you can see he's still really emotional. ด้วยความที่พี่นัทเล่นบทเป็นโกคุนเนี่ยตัวละครค่อนข้างมีวุฒิภาวะค่อนข้างที่จะแบบในขณะที่พี่เต๋แม่งฟูมฟายมากร้องห่มร้องไห้แบบบ้านแตกในขณะที่พี่นัทแบบนิ่งใจเย็น It honestly was perfect. Instead of having him come in and be aggressive towards Tay and angry, him just hugging him felt a lot more in line with character and way more emotional. คือเกิดจากการที่ทุกคนนะ See, I like this movie where we can see them comforting one another and showing actual friendships here. พี่นัทก็เป็นคนที่พูดว่าไงเป็นอีกสีหนึ่งอะที่เหมือนว่าพอมาผสมสีกับเราแล้วอะซีนมันออกมาเป็นสีที่ใหม่มากที่เราไม่คิดว่าเราสามารถทำสีผสมกับอะไรแล้วออกมาเป็นสีนี้ได้เหมือนกันเขาคือพี่ชายในอุดมคติหรือว่าในหัวของผมที่ผมมองโอ้พูดไว้ในตอนอ่านบทเลย At least they can hug it out because, you know, it's a really raw scene to do. ไม่เก่งนะครับ ช่วยหมาเยอะเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ช่วยได้มากเลยอะคนนี้ก็เรื่องเลยอะคุณบ้านเนี่ยเขาไม่มีเทอมเมื่อกี้ฉันก็ไม่มีอะไรฉันก็ดิ้นไปได้ Oh, look, she's even emotional. It's really humbling to see Bjorken really kind of be humble about his own abilities and skills as an actor. เหนื่อยมากแล้วก็อินไว้เยอะมากแบบเล่นแต่ละเทคก็เหมือนกันเลย Which is very difficult to do, by the way. When something is different each take, มันเหมือนเราแบบบาลานซ์ it does throw you off because you don't have a point to get to. You have to make it a new one each time. พอรถมาแล้วมันก็ไม่ถึงอะไรแล้วเหมือนว่ามันก็เล่นไปเรื่อยจนมาเจอจุดที่มันน่าจะเป็นแบบจุดที่มันพอดีกับซีนเลยก็ผ่านไปด้วยความเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ดีใจที่ทำได้ And you can see he's super tired. เนี่ยเราตั้งใจสร้างมาเพื่อให้เป็นแหล่ง
เสียดทานหรือแรงกดดันให้กับตัวละครเต๋อะไรเงี้ยถ้าที่จริงๆโกหุ้นเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ Yeah, but he's the older brother and he's achieved these things แต่ already. ด้วยความเพอร์เฟกต์ของเขาด้วยความที่ The younger brother has to live up to those expectations. แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ทำให้คุณแม่เขาภูมิใจอะไรเงี้ยไอความดีเหล่านี้แหละมันสร้างความกดดันให้กับตัวละครเต๋โดยปริยายในระหว่างทางคนดูเขาก็จะเห็นแหละว่าเต๋ค่อนข้างที่จะอิจฉาคนนี้มากแต่ว่าในความอิจฉาก็รักพี่คนนี้มากอะไรเงี้ยเพื่อส่งไปให้วันหนึ่งแล้วพอเต๋มีเหตุการณ์สำคัญในใจก็พร้อมที่จะเปิดรับและพร้อมที่จะแบบระบายความรู้สึกกับพี่ชายอะไรเงี้ยซึ่งซีนนั้นก็คือซีนคำเอานั่นเองเราก็จะจำได้ว่าโลเคชั่นตรงนั้นนะมันเป็นดาดฟ้าที่เจอโอเอ๋ตั้งแต่เด็กอยากเป็นพระเอกได้คุยกับโอเอ๋ Okay, so เทียนกันอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เวลาที่เต๋มันไม่สบายใจให้เต๋มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าวันนั้นฝนตกหนักมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบลังเล and rain again. See, rain messes everything up. This is what's really difficult about outdoor scenes and shoots. ก็ปรับบทเลยก็คือปรับบทให้เต๋เธอฝักบัวแล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็แก้ปัญหาในการแบบให้ความแปลกประหลาดของตัวละครก็คือในขณะที่ฝนแม่งตกยัง Yeah, why water the plants when it's มี raining? ความแปลกประหลาดที่ทำให้โกหุ้นเนี่ยเห็นแล้วก็เลยสงสัยว่าน้องเป็นอะไรวะก็เลยเดินเข้าไปถาม เฮ้ยอารมณ์ไหนมึงวะรถต้นไม้ที่ดื่นฝนแม่งก็เพิ่งตกเป็นไรวะ So this is นี่โอ้โหนี่ this shot on a different day or is this the same day? ณวินาทีนั้นเป็นวินาทีที่พี่ชายเขาเข้ามาเห็นความผิดปกตินี้ที่เขายังไม่รับรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่ชายเป็นคนเปิดประตูบานนั้นเข้ามาทั้งที่เต๋ไม่ได้เป็นคนเดินเข้าไปหาแต่ว่าประตูบานนี้ที่พี่ชายได้เปิดรับน้องชายเข้ามาในการถามว่าเป็นอะไรทำอะไรดูได้ไอ้พวกคำแบบนี้แม่งโคตรจะเป็นคำธรรมดาแต่ว่าดันเป็นคำที่ทำให้เต๋รู้สึกดีมากๆรู้สึกว่าวันหนึ่งเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราอยากจะบอกใครแต่พอมีใครห่วงใยและถามว่าเราเป็นอะไรทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาพร้อมเปิดประตูกับคนนี้เลยทันทีจนกระทั่งแบบตัวละครก็ได้มาพูด I feel like this is the most emotional behind the scenes, and it probably because it is one of the most powerful scenes throughout I Told Sunset About You. And it's interesting the little changes that they did, but the impact they had, the lot of improvisation they had, which I've mentioned before that do not give improv to very new actors. They're not new actors, but this is also such a different set. You know, the light-hearted nature of it was few and far between, and these emotional scenes were extremely powerful. And hearing the director talk about the importance of the scenes, the characters, situations, it's really nice to hear because I do think a lot of people honestly do forget that, you know, what goes into it, or even a scenario and how many scenes were taken out, what was filmed. I'm interested to know if it was filmed the same day as what we saw earlier with the really emotional scenes, which would make sense if it was, but also they could have done it another day, but it seems like they filmed these scenes at night. I'm not sure how many takes the conversation the brothers have was, but I imagine the one downstairs with the big fight, that seemed to be quite a few takes, and I could just imagine how tired Bjorken is and how he can then relate this kind of tiredness to the character of Tay, and he's just absolute breakdown of everything around him. พูดเรื่องสำคัญแบบในฉากนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ย เขาก็นึกว่ามึงอกหักจะชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบมึงถ้าเกิดว่ามึงชอบก็ไปจีบดีกว่าYeah, that's what kind of you are told when you're very young, that it should be a woman, and then you realise it's just not how it works. โอ้อันนี้ก็จะเป็นจังหวะเตะเข้าไปกอดคุณเนาะแล้วคุณก็ปอบพอกอด พี่ดาวนะ I really like how hands-on this director is, because you hear all the noise in the background when they're sorting stuff out, and he still wants them to practice. เป็นเที่ยอะไรเนี่ย ชอบคนอื่นแล้วอ่ะไปใช้
It's also interesting because they're not putting that much emotion into the scene right now. They're just practicing. ไม่เอาแล้วไอ้โง่เดี๋ยวลองเล่นสดขอแบบเมจิกโมเมนต์ในเทคแรก เอาจริงๆเลยนะ กูว่าโอเอ๋วอะนั่นก็ชอบมึงเหมือนกัน Oh, see, look, the switch for him. All the cry. I find it really difficult to cry on set, on cue. Really difficult. กูพูดอะไรผิดวะ ชอบคนอื่นไปแล้วอ่ะเดชาเองอะโก มึงขี้แง All the snot, the tears. จริงๆในบทเนี้ยจบลงตรงที่ทั้งสองคนกอดกันแหละหลังจากที่โกวุ้นถามว่าแบบให้ไปจีบโอเอ๋วเลยแล้วอีเด็กก็จะร้องไห้ว่าแบบเนี่ยเตชาเองเขาไม่มีเขาไปรักคนอื่นแล้วเตชาเองเนี่ยจริงๆบทมีแค่นี้แล้วก็กอดกันเลยจบอย่างเงี้ยแต่ว่า Yeah. ในโมเมนต์นั้นคือนัทเขาอิมพอไว้เพิ่มโดยการแบบดึงบิวกิ้นมาโซตรงไหล่แล้วนัทก็พูดคำหนึ่งที่แบบทำให้ตอนที่พี่อยู่นัทกองคือแบบพี่ร้องไห้เลยคือนัทเขาพูดบอกว่าอย่าร้องดังเดี๋ยวแม่ได้ยิน เชี่ยเดี๋ยวมาก็ตื่น แล้วบิวกิ้นก็แบบเอามือขึ้นมาปิดปากคือแบบ Powerful. คือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่อยู่ตรงนั้นจริงๆในขณะที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ระเบียงเขาไม่ได้รู้สึก It just felt like a natural conversation between brothers. นั่งอยู่ที่ดาดฟ้าแล้วถ้าเสียงดังคือแม่ที่นอนอยู่ก็จะได้ยินโอ้โหมันเป็นโมเมนต์ที่แบบดีมากๆแล้วก็ไอเซี่ยวนั่นแหละที่มันไม่ได้อยู่ในบทแล้วก็ถูกตัดให้คนดูได้เห็นกันอะไรเงี้ยก็คือแบบสำหรับพี่ฉากนี้เป็นฉากที่แบบเกิดความสดใหม่เป็นโมเมนต์ที่ดีแล้วก็เป็นฉากประทับใจหนึ่งฉากสำหรับพี่มากๆ I love hearing his favorite parts and scenes because I feel like his are very different to like anyone else's. Like that was a powerful scene, but I felt the one downstairs hit me more. ภูมิใจสิลูกภูมิใจทุกวันนั่นแหละ The T-shirt, things I'll ไม่มี never วันไหน say. ที่พ่อกับแม่ไม่ภูมิใจหนูหรอกทำไมถึงคิดแบบนั้นฮะไม่เอานะห้ามถามแบบนี้ห้ามถามแบบนี้อีกเลยนะ มันเป็นฉากที่คิดว่าใครหลายๆคนต่อให้ไม่เคยเจอภาวะการคัมเอาท์การชอบเพศเดียวกันอะไรก็แล้วแต่การรู้สึกว่าเราเป็นที่ภูมิใจของแม่และพ่อไหมหลายๆคนอาจจะเคย You don't want to disappoint those closest to you. ให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าตัวละครตัวเองเจอภาวะไหนและต้องการรับฟังต้องการความรักแค่ไหนจากพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีประโยคมีลายบางลายที่แม่พูดพ่อพูดแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคนเป็นพ่อเป็นแม่คนที่จะอบอุ้มคนอื่นในสังคมได้อะคือเราต้องเป็นฟูกให้ลูกเราได้อะแล้วละครเรื่องนี้มันเตือนให้เราเห็นว่าหน้าที่และความรับผิดชอบที่เรามีต่อลูกเราต่อ Another long สังคมต่ออะไรก็แล้วแต่ day on set. เราควรต้องทำอะไรคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำอะไรถ้าเราเผชิญกับสถานการณ์ครอบครัวแบบนี้อะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยที่สุดมันจะทำให้เราได้เหมือนถูกเขย่าว่าเราทำหน้าที่ของเราหรือยังเราควรเป็น The pressures of being a parent and the pressures of อีกหรือยังอะไรเงี้ย making your parents proud or the people around you love proud. เพราะมันเป็น ไม่ต้องมี เรื่อง คำอธิบายนะคุณพ่อเนาะ มันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่ควรมีความรักเรื่องสำคัญ ฮะให้กำลังใจหนูหน่อย เอาอะไรอ่ะอยากได้อะไรอ่ะลูก กลับมาเปิดร้านได้ไหมกินหมี่ของม้า มันเหมือนเรียลมากเลยนะความรู้สึกของแม่อะคือเหมือนกับแบบเขาเฟดออกไปแล้วอยู่ๆเขาก็หันกลับมาสบตาแล้วขอกินหมี่อะคือแบบเฮ้ยใจมาเหมือนลูกที่มันหันไปแล้วมันหันกลับมามองอ่ะดีใจอ่ะซึ้งจริงเนี่ย Okay, so we got a lot of the scenes I was talking about, so I wonder what the final episode scenes will be about.
Identical family. Coming to watch. Something that throws me off, and it's more to do with how good their acting is when Wilkin and PP are crying. And I mean, you see snot, you see like flowing of tears, and as soon as they say cut, they stop. Sometimes you see it's a bit emotional for them, and there may be a few tears or a tissue used to like blow your nose, but in general they just kind of stop. There's no tears out of their character, and it's a jarring thing to see because I forget a lot of actors do this. We tend to you hear cut and get out of it, and I've mentioned before because they're not method actors. I feel like it's easier for them to just separate the character from themselves. But I applaud them so much because I think crying and making it look authentic on camera is really difficult. It can be easy when you're really in a scene and the emotions are very heightened because it's a natural flow. But sometimes when you're trying to build up scenes, it's very difficult to do. And if you watch, you sometimes just see them just cry straight away. And I personally think it's a really difficult thing to do. That's why I use those sticks under the eyes that make you cry because I need that little bit of extra help. And some people do. So this was just his family because I do feel like he was definitely a more focal point in I Told Sunset About You, and his family dynamics were more on play because he had to deal with his so-called perfect brother in his mother's eyes, him trying to live up to those expectations, and also his own sexuality and coming to terms with it. He's taken away of him giving away his placement at his ideal university and the outcome of that, the breakup of his relationship slash friendship with Tan, and all of that. Like, it's so much fun to watch behind the scenes. I clearly know what goes on, and so do other people, but for fans of the show to see just how much effort goes in, how tiring it is, what the director's favourite scenes are, or what he really liked compared to probably what you liked watching it. And the director has a definite strong affinity for Smile, which means he would easily hire her for more work in a heartbeat. And it seems the crew loved her, and he mentioned about her being focused, and you can see throughout the documentary that she didn't really get much direction from him, and he clearly has a clear vision, which is great because it means he knows what he wants and he knows what will have the most impact, because when he cries it means it's really working. And it was beautiful that you know that they did all of this and they show all of this to us, and it just also gives us a nice little look into the actors. You know, sometimes they need their energies picked up by the people around them, so some of the cast really do that for them. And I could see Wilkins' tiredness, but you could see his frustration in a change of scenery because as each take was different, it means he had to adapt. And it's clear to him that he has a method into his acting, in that I think he has like a point A to point B, etc. in his mind. So when it's reshifted, it takes him a second, but his acting is phenomenal. You could see everyone when the whole scene, when they're downstairs with the fight, you could see everyone was just silent watching it. Some people were crying, some people were in shock. And for us watching it as well was powerful, but you can imagine the magnetism on set. And it's just really palpable even through a documentary. And this documentary is also filmed beautifully. It's filmed exactly in the same style as the show, the same kind of texture and hue to it, and it allows you to get to know the characters. Oh, and I should say the actors a lot more than you usually would through, say, a fan meet or live. This is them while they're in the process of making a show, and this is when you truly see an actor's process. Thank you for watching, and I will be back for the final part of I Told Sunset You, the documentary.